U.S. Marines Bravo Company Battalion Landing Team 1st Battalion 5th Marines 15 Marine Expeditionary Unit นาวิกโยธินสหรัฐกองร้อยบราโวกองพันยกพลขึ้นบก1,001นาวิกโยธินที่ 5จากกองกำลังปฏิบัติการนอกประเทศนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 15และประเทศหุ้นส่วนบูรณาการระหว่างปฏิบัติการในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างณฐานนาวิกโยธินฮาวาย Marine Corps Base Hawaii ในห้วงการฝึกซ้อมรบ Rim of the Pacific 2024 8-9 กรกฎาคม29 ชาติเรือเหนือผิวน้ำ40 ลำเรือดำน้ำ3 ลำกองกำลังทางบก14 ชาติอากาศยานมากกว่า150 ลำและกำลังพล 25,000 นายเข้าร่วมทั้งในและรอบหมู่เกาะฮาวาย 27 มิถุนายนถึง 1 สิงหาคมการซ้อมรบทางทะเลระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก RIMPAC มอบโอกาสการฝึกที่เป็นเอกลักษณ์ในขณะที่ส่งเสริมและรักษาความสัมพันธ์เชิงความร่วมมือระหว่างผู้เข้าร่วมซึ่งมีความสำคัญต่อการรับรองความปลอดภัยของเส้นทางเดินเรือและความมั่นคงในมหาสมุทรของโลก RIMPAC 2024 เป็นการฝึกครั้งที่ 29 ในซีรีส์ชุดการฝึกซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อปี 1971 U.S. Marine 15 Marine Expeditionary Unit และกองกำลังหุ้นส่วนผู้ใช้ยานเกราะลำเลียงพลเปรูเป็นส่วนหนึ่งของการโจมตีโฉบฉวยของหน่วยทหารราบยานเกราะณพื้นที่ฝึกนาวิกโยธิน Marine Corps Training Area Bellows ไวมานาโล ฮาวาย 12 กรกฎาคม U.S. Marines 15 Marine Expeditionary Unit ดำเนินการซักซ้อมการปฏิบัติ Rehearsal of Concept Walk สำหรับการยุทธสเทินน้ำสเทินบก Amphibious Operations ร่วมกับประเทศหุ้นส่วนในพื้นที่ฝึก Marine Corps Training Area Bellows 22 กรกฎาคม Rehearsal of Concept Walk หรือที่เรียกว่า ROC Walk เป็นรูปแบบหนึ่งของวิธีปฏิบัติยุทธศาสตร์อย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อจัดตั้งวัตถุประสงค์ที่หมายและการสื่อสารที่ชัดเจน U.S. Marines ขึ้นเครื่องอากาศยานปีกหมุน CH-53E Super Stallion เฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่มีความยาว 30.2 เมตรน้ำหนัก 15,071 กิโลกรัมสามารถบินได้ความเร็วสูงสุด315 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบรรทุกทหารได้ถึง37 นายประจำการที่ฝูงบินทิวโรเตอร์นาวิกโยธิน165กำลังเสริม Marine Medium Tail Rotor Squadron 165 Reinforced จากนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 15 ณ Marine Corps Base Hawaii กำลังรบข้ามชาติดำเนินการ Amphibious Raid ในห้วงยุทธวิธีของการฝึก RIMPAC บน Marine Corps Training Area Bellows 25-27 กรกฎาคมเหล่ากาลาสีนาวิกโยธินและทหารจากฟิลิปปินส์มาเลเซียเม็กซิโกสหรัฐและชาติหุ้นส่วนอื่นๆจำลองการเคลื่อนที่ทางอากาศณ Bellows Air Force Station ฮาวาย 27 กรกฎาคมกำลังรบข้ามชาติขึ้นเฮลิคอปเตอร์ CH-53E Super Stallion ที่ Marine Corps Base Hawaii สำหรับการฝึกการโจมตีส่งทางอากาศ 27 กรกฎาคม U.S. Marines Charlie Company นาวิกโยธินสหรัฐกองร้อยชาลีจากนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 15 และกองทัพมาเลเซีย Malaysian Armed Forces เดินทางโดย CH-53 Super Stallion ได้รับการบรรจุมอบเป็นองค์ประกอบการรบติดอาวุธของฝูงบิน Marine Medium Tail Rotor Squadron 165 ระหว่าง Marine Corps Base Hawaii และ Marine Training Area Bellows 27 กรกฎาคมกำลังรบร่วมอยู่ในระหว่างเข้าร่วมการฝึกซ้อมการเคลื่อนที่ทางอากาศณพื้นที่ฝึกนาวิกโยธิน Bellows 15 Marine Expeditionary Unit USS Somerset เรืออู่ลำเลียงยานสเทินน้ำสเทินบกเข้าร่วมกับประเทศหุ้นส่วนที่การซ้อมรบ Rim of the Pacific ครั้งที่ 29 RIMPAC ฐานทัพร่วม Joy Base Pearl Harbor Hickam Hawaii United States นาวิกโยธินสหรัฐเกือบ 1,400 นายถูกมอบหมายให้ประจำหน่วยนาวิกโยธิน 15 Marine Expeditionary Unit และทหารเรือได้รับการบรรจุที่เรือชั้น San Antonio Class Amphibious Transport Dock
USS Somerset LPD-25 จะเข้าร่วมการฝึก Rim of the Pacific RIMPAC 2024 ครั้งที่ 29 ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน ถึง 1 สิงหาคม รอบหมู่เกาะฮาวาย ผู้เข้าร่วมจะตั้งฐานปฏิบัติการบนเกาะโออาฮู โดยมี USS Somerset นำกำลังพล ยุทธภัณฑ์และยานสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกออกจากเรือขึ้นฝั่งจำนวนมาก RIMPAC เริ่มต้นในปี 1971 ถือเป็นการฝึกทางทะเลระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุด ในห่วง 5 เดือนแรกของการเข้าวางกำลังประจำการของเราได้เดินทางไปทั่วอินโดแปซิฟิก การจัดฝึกร่วมกับพันธมิตรชั้นนำ ตอนนี้ถึงคราวของเราที่จะเป็นเจ้าภาพแล้ว Lieutenant Colonel พันโทลินซี่ แมธวิก ผู้บังคับการกองพันส่งกำลังบำรุงการรบที่ 15 Combat Logistics Battalion 15 จาก 15 Marine Expeditionary Unit และผู้บังคับการกองทหารบนเรือ Somerset กล่าว ณ RIMPAC เราจะนำบทเรียนที่ได้เรียนรู้ไปใช้ตลอดการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลัง ปฏิบัติภารกิจของเราในการฝึกซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดของเรา ท้าทายความสามารถของเราในปฏิบัติการเป็นกำลังร่วมและกำลังผสม ในสถานการณ์การฝึกทางทหารทั่วทั้งอาณาบริเวณอันกว้างใหญ่อย่างแท้จริง RIMPAC 2024 มุ่งหวังที่จะจัดให้มีการฝึกที่สมจริง ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถของผู้เข้าร่วมในการวางแผนอย่างมีประสิทธิภาพ และบูรณาการปฏิบัติการทางทะเลร่วมที่ซับซ้อนโดยใช้ทั้งสภาพแวดล้อมจริงและเสมือนจริง การฝึกซ้อมดังกล่าวสนับสนุนเครือข่ายพันธมิตรที่พร้อมเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองกำลังการป้องกันร่วมเพื่อค้ำยันอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้าง การฝึกจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะท่าจอดเรือ ระยะการฝึกบูรณาการกำลังรบและระยะการฝึกยุทธวิธี ระยะท่าจอดเรือจะมุ่งเน้นไปที่ส่วนประกอบทั้งหมดในการฝึกทักษะพื้นฐานเช่น การนำทางบก การลาดตระเวน การเอาชีวิตรอดในป่า และการฝึกยิงแม่นยำระหว่างวันที่ 27 มิถุนายน ถึง 8 กรกฎาคม ในระยะนี้นาวิกโยธินและเหล่ากลาสีทหารเรือประจำนาวิกโยธินจะบูรณาการกับพันธมิตรและแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดเพื่อยกระดับทักษะส่วนบุคคล ระยะการฝึกบูรณาการกำลังจะเน้นหนักที่การโจมตีแบบชุดยิงผสมและระดับหมู่ปฏิบัติการโจมตีสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกการฝึกการสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด Close Air Support และการฝึกระบบอาวุธใดๆที่ต้องมีลูกเรือหรือกำลังพลมากกว่า1 คนจึงจะทำงานได้เนื่องจากมีความซับซ้อนในการปฏิบัติการสูงด้วยกระสุนจริงระหว่างวันที่ 8 ถึง 20 กรกฎาคมระยะการฝึกบูรณาการกำลังจะท้าทายประเทศหุ้นส่วนในการสร้างและปรับปรุงความสามารถในการสื่อสารแบบผสมและขั้นตอนปฏิบัติงานมาตรฐานในขณะปฏิบัติงานในระดับหน่วยระยะการฝึกยุทธวิธีจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายของการฝึกซ้อมโดยเน้นเหตุการณ์สำคัญที่การโจมตีสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกแบบผสมเหล่าตามด้วยปฏิบัติการเพื่อรักษาเสถียรภาพซึ่งจะรวมถึงการฝึกตามสถานการณ์ต่างๆท่ามกลางความขัดแย้งทางทหารในระดับต่างๆระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 กรกฎาคมประเทศหุ้นส่วนจะดำเนินการวางแผนจากบนเรือและข้ามเรือดำเนินการเคลื่อนที่จากเรือสู่ฝั่งและยึดรักษาป้องกันทั้งที่หมายในทะเลและบนฝั่งกำลังรบที่เข้าร่วมประกอบด้วย3 กองร้อยจากกองพันยกพลขึ้นบก 1,001 นาวิกโยธินที่ 5 2 กองร้อยเคลื่อนที่ทางอากาศและกองร้อยรถล้อหุ้มเกราะเบาลาดตระเวนขนานไปกับหน่วยการส่งกำลังหน่วยแยกซ่อมบำรุงจากกองพันส่งกำลังบำรุงการรบที่ 15 CH-53 E Super Stallion 4 ลำจาก Marine Medium Tiltrotor Squadron 165 Reinforced หมวดลาดตระเวนและกำลังพลสำคัญจากผู้เชี่ยวชาญองค์ประกอบการบังคับบัญชาของ 15 Marine Expeditionary Unit ในการข่าวกรองการติดต่อสื่อสารและปฏิบัติการข่าวสารนับเป็นการฝึกซ้อม RIMPAC ครั้งที่ 7 สำหรับทีมเรือ Somerset และ 15 Marine Expeditionary Unit ในระหว่างการเข้าวางกำลังยังพื้นที่ปฏิบัติการของกองเรือที่ 3 และ 7 ของสหรัฐ 15 Marine Expeditionary Unit และ Somerset Team เป็นกำลังรบตอบโต้วิกฤตเร็วที่อ่อนตัวพึ่งพาตนเองได้ต่อเนื่องที่สามารถดำเนินการระยะขอบเขตปฏิบัติการตั้งแต่การรบไปจนถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติทีมนี้เป็นหน่วยงานตอบโต้วิกฤตชั้นนำในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและปัจจุบันปฏิบัติการอยู่ในกองเรือที่ 3 ของสหรัฐเป็นส่วนประกอบสำคัญของกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐ
กองเรือที่ 3 กำลังรบทางเรือปฏิบัติการในอินโดแปซิฟิกและจัดให้มีการฝึกที่สมจริงซึ่งจำเป็นในการปฏิบัติบทบาทอันเหนือการเวลาของกองทัพเรือในการควบคุมทางทะเลและฉายพลังได้อย่างสมบูรณ์แบบกองเรือที่ 3 ทำงานร่วมกับกองเรือลำดับอื่นๆอย่างใกล้ชิดเพื่อจัดเตรียมการบังคับบัญชาด้วยความสามารถของกำลังรบที่พร้อมจะส่งกำลังไปยังส่วนหน้าและได้ชัยชนะในการดิ้นรนต่อสู้ในวันต่อวันในยามวิกฤตและยามขัดแย้ง RIMPAC 2024 เปิดฉากขึ้นณเมืองหลวงโฮโนลูลูรัฐฮาวาย Vice Admiral พลเรือโทจอห์นเวสผู้บัญชาการกองเรือที่ 3 และผู้บัญชาการกำลังรบเฉพาะกิจผสม RIMPAC 2024 Combined Task Force กล่าวจุดประสงค์ของการฝึกคือการสร้างความสัมพันธ์เพื่อยกระดับความสามารถของการทำงานร่วมกันและความเจนจัดและท้ายที่สุดจะมีส่วนทำให้นำไปสู่สันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งมีความสำคัญยิ่งสำหรับการอยู่รอดสาระสำคัญของ RIMPAC 2024 คือหุ้นส่วนบูรณาการและการเตรียมพร้อมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ RIMPAC ที่พลเรือจัตวาอัลเบโต เกเรโรนายทหารของกองทัพเรือชิลีจะทำหน้าที่เป็นรองผู้บัญชาการ Combined Task Force กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่น Japan Maritime Self-Defense Force Rear Admiral พลเรือตรีคาซุชิโยโกตะจะทำหน้าที่เป็นรองผู้บัญชาการผู้นำสำคัญคนอื่นๆของกองกำลังข้ามชาติได้แก่พลเรือจัตวาคริสเตียนโมนาฮันแห่งกองทัพเรือแคนาดา Royal Canadian Navy ผู้ซึ่งจะเป็นผู้บัญชาการส่วนหน่วยรองของกำลังรบร่วมทางทะเลและพลอากาศจัตวาหลุยส์เดจาร์แดนจากกองทัพอากาศออสเตรเลีย Royal Australian Air Force ผู้ที่จะบัญชาการส่วนทางอากาศ RIMPAC ประจำปีนี้จะเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกซ้อมเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดร่วมกับ 8 ประเทศโดยเรือ 5 ลำเรือระบายพล 5 ลำอากาศยาน 5 ลำกำลังรบทางบกข้ามชาติและผู้เข้าร่วมทั้งหมดกว่า 2,500 นายรวมถึงแบบฝึกการจัดการเหตุฉุกเฉินด้านการรักษาพยาบาลครอบคลุมทั้งรัฐฮาวายในระหว่าง RIMPAC กองกำลังที่เข้าร่วมจะบูรณาการและใช้ความสามารถในขอบเขตที่ขยายตัวกว้างตั้งแต่การบรรเทาภัยพิบัติไปจนถึงปฏิบัติการด้านความมั่นคงทางทะเลและตั้งแต่การควบคุมทางทะเลไปจนถึงการสู้รบที่ซับซ้อนเกี่ยวกับประเด็นซึ่งสัมพันธ์กันการเตรียมการซึ่งปฏิบัติได้จริงและหลักสูตรการฝึกได้แก่ปฏิบัติการสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกการยิงปืนใหญ่การยิงขีปนาวุธปฏิบัติการปราบเรือดำน้ำและการฝึกซ้อมป้องกันทางอากาศรวมถึงการแพทย์ทหารความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการบรรเทาภัยพิบัติการต่อต้านโจรสลัดปฏิบัติการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลถอดทำลายอำมพันธ์และปฏิบัติการดำน้ำและภารกิจกู้เรือด้วยแนวคิดการรวมเอาทุกฝ่ายเข้าไว้ด้วยกันความครอบคลุมเป็นหัวใจสำคัญ RIMPAC ส่งเสริมความร่วมมือและความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติใช้ประโยชน์จากการทำงานร่วมกันและบรรลุผลสำเร็จตามลำดับวัตถุประสงค์ระดับชาติเพื่อผสมผสานพลังประสิทธิภาพการเตรียมพร้อมให้กับพันธมิตรหุ้นส่วนประเทศร่วมสงคราม Commander U.S. 3rd Fleet U.S. Marine Corps Video by Corporal Luis Agostini Corporal Aidan Heger Sergeant Patrick Katz Lance Corporal Moses Lopez Franco Lance Corporal Jose Villasenor U.S. Air Force Video by Master Sergeant Corban Lundborg U.S. Navy Mass Communication Specialist Second Class Preston Catch Mass Communication Specialist Second Class Jacqueline Frost Story by First Lieutenant Robert Nana Lieutenant Commander Robert Ryhammer Edited by Vanoli Hunter Because if we're from the security outpost. Yeah. Because we're gonna have to break this.
Hey, two right, two left. All right. Yep. Go. Yeah. Hey, Taser, break down me. Tengo un ahí conmigo. Yep. Let's go. Ready? Let's go. Tung bay vào. Scan như thế. Vào đây vào. Đi bay đâu mà qua vào. Còn nếu rồi lúc bay tập vào thêm bao qua vào. Your eyes on that building. Raise that here. We want enemy within the objective, right? Beach landing site, the mountain towns, and alliance of community. Course of action. So Draco platoons will likely attempt to defend Mount 1 with a medium machine guns. On C's. Code word Mickey. And line number 307, security established. Standing missions that we'll talk about in a little bit more detail as we get into the ASW, the surface picture is clear to get here. Now, those two helicopters, and they're going to leave 20 Marines that they're. This is where everybody kind of get integrated. So he's going to ask like where the regions, down, way to purpose, TGI, isolation, and isolation on land. Captain Collins, he's got the assault force here, and you've got a lot of partners with you, and you all have been working together for the last couple.
side, get in a column, team leaders, gunners on the same side. Are you the last Marine? Yeah, I'm from guns, yes. Watch your left. One man clear. Back. Spread out, spread out. All right, let's go. We're pushing across. Pushing across. Let's go. Come on. Stay down. Stay down. Stay close to the wall. Hey, second door!
4 orang ke atas ya, 4 orang ke atas.